ตามรอยช่อคอลัมน์สังคมสยามรัฐหนังสือพิมพ์สยามรัฐรายวันประจำวันที่ 22 กันยายน 2566 โดยสอนพระรามเขียนว่าเมื่อเห็นชะตากรรมของช่อแล้วนักการเมืองคนใดคงไม่คิดเดินตามและเป็นเหมือนสัญญาณไปถึงสส3 คนของพรรคก้าวไกลโตโต้ปิยรัตน์จงเทพลูกเกดชนทิชาแต้งเร็วและไอซ์ลักษณกศรีนอกที่มีคดีตามมาตรา 112 นั่งอยู่ในสภาอาจมีร้อนหนาวเพราะนอกจากคดีนี้จะเป็นคดีอาญาแล้วยังอาจโดน2 เด้งร้องให้สอบจริยธรรมตามรอยช่อด้วยหรือไม่อันนี้น่าคิด